งจะไปไหนกันคะไม่รู้คุณแม่จะพาไปเที่ยวลอนดอนนะคะเดี๋ยวจะไปเที่ยวลอนดอนกันนะคะตอนนี้กำลังนั่งรถไฟนะคะรถไฟที่นี่ก็จะดีมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถแบบไม่ต้องอะไรเขาจะเซตตั๋วที่นั่งไว้ให้เลยว่าเรานั่งที่ไหนอะค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะบรรยากาศบนรถไฟนะคะเป็น Express นะคะดีมากเลยก็จะวิ่งไปถึงลอนดอนเลยนะคะก็จากที่พี่นวลอยู่อะค่ะมันก็จะใช้เวลาประมาณเหมือนเราจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะได้อยู่นะแต่รถไฟเขาก็วิ่งค่อนข้างจะเร็วต่อสถานีมาค่ะแต่ดีมากเลยถือว่าแบบว่าสามารถแผนสเก็ตด้วยเราได้ว่าเราจะไปอะไรยังไงค่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวลอนดอนด้วยกันนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายโอเคแล้วตรงนี้เดี๋ยวก่อนไปให้ดูนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีนะคะจะระบุหมายเลขที่นั่งว่าเราอยู่ริมหน้าต่างหรืออยู่ตรงทางเดินนะคะถือว่าภาวะเวิร์กอะดีอะค่ะนี่ถ้าใช้อย่างนี้ที่เมืองไทยด้วยก็จะดีมากเลยนะมันน่าจะเอาไปใช้แบบเรื่องระบบขนส่งของเมืองนอกแหละถือว่าแบบโอเคมากๆอะเนี่ยเราน่าจะเอาอย่างเงี้ยไปใช้แล้วก็จะมีเรื่องของนะคะเขาจะบอกเวลาว่าจะถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยดีอะนะที่เก็บกระเป๋าแหละโอเคอะเหมือนขึ้นเครื่องไปนะไม่ได้แตกต่างให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะให้ดูบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่าเพราะที่พี่นวลมาจากตรงแบ็คพูลก็จะเป็นเมืองที่ถามว่าน่าอยู่นะมีพร้อมทุกอย่างเลยอะเป็นเมืองริมทะเลอะค่ะสำหรับคนได้ไปท่องเที่ยวเนาะ